ดูรถล้างอะเรานั่งระบายสีท่ามกลางสัตว์ล้อมรอบนะครับดูครับเพื่อนๆด้านข้างมีกวางนะครับมียีราฟมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยน่าจะตัวไหนอันเลือกเอาเลยดูครับเพื่อนๆน้องนายกับคุณแม่จะมาระบายสีกันอีกอะเฮ้ยน้องนายจุ่มสีน้องนายระบายตัวอะไรเนี่ยเลอะอีกแล้วมั้งแม่คุณแม่บอกลักษณะน่าจะเลอะอีกแล้วนะครับน้องนายระบายตัวอะไรเนี่ยไหนโอ้โหไอ้มดอุลตร้าแมนเนี่ยดูครับเพื่อนระหว่างรอรถรางนะครับน้องนายมาระบายสีก่อนนะครับดูครับดูระบายสีคุณแม่ระบายสีเขียวน้องนายสีดำตลอดเลยอะน้องนายสีแดงหน่อยครับนี่โอ้โหน้องนายจุ่มทุกสีแล้วอะการผสมสีใช่ไหมลูกน้องนายผสมสีใช่ไหมโอ้น้องนายบอกโต๊ะบนเพื่อนอย่าไปจับครับลูกระบายอยู่ในสวนสัตว์นะครับเพื่อนๆตอนนี้อันนี้สีดำกับสีแดงผสมแล้วก็จะเป็นสีน้ำเงินโอ้คุณแม่บอกเคยเรียนวิทยาศาสตร์หรือเปล่าศิลปะฮะน้องนายถามเคยเรียนไหมน้องนายเคยเรียนไหมไม่เรียนปะน้องนายเคยเรียนไหมครับลูกดูครับโอ้โหระบายท้องหัวเลยลูกไปแล้วไม่เป็นไรหนูรับไปนะเราค่อยไปขั้นหลังครับลูกเราระบายสีก่อนครับเดี๋ยวค่อยมารับใหม่ครับลูกโอ้ยน้องนายมือเปื้อนแล้วมือเปื้อนแล้วน่ะเห็นไหมเฮ้ยเมื่อกี้โอ้ยน้องนายไอ้มดเอ็กน้องนายนี่จะเป็นหน้าตาเป็นแบบไหนอีกแล้วเนี่ยดูดิระบายแบบเนี้ยหน้าตาจะเป็นแบบไหนเนี่ยฮะน้องนายระบายกี่บาทนะครับคุณแม่30 บาทคุณแม่เอาแมสออกให้คุณแม่น้องนายเอาสีแดงมาระบายตรงนี้หน่อยสีแดงนี่สีแดงจุ่มสีแดงมาระบายตรงนี้ก่อนนี่เห็นไหมเหม็นอะไรอีกอะน้องนายบอกเหม็นสีหรือเปล่าน้องนายเหม็นสีหรือเปล่ากลิ่นสีดูคุณแม่ครับหาน้องนายมาระบายเนี่ยโอ้เห็นเป็นไม่ได้นะครับนี่ชอบระบายนะครับน้องนายดูรถล้างอะเรานั่งระบายสีท่ามกลางสัตว์ล้อมรอบนะครับดูครับเพื่อนๆด้านข้างกวางนะครับมียีราฟมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับนี่ใครจะพาลูกก็มาได้นะครับอยู่ที่สวนสัตว์สุโขทัยนะครับสนามบินสวรรคโลกนะครับน้องนายเอาไปถือแล้วเดี๋ยวเปื้อนเสื้อครับน้องนายมาวางลงโลกไหนดูมือหน่อยพ่อดูมือหน่อยไหน เปื้อนไหมอันนี้ก็เป็นผลงานของน้องนายนะครับดูครับไม่แน่ใจว่าไหนเป็นฝั่งทั้งหน้าไหนเป็นฝั่งทั้งหลังนะครับดูครับดูตาดูอะไรนะครับดูครับดูน้องนายผสมสีนะครับเพื่อนๆโอ้โหเป็นสีเดียวกันหมดเลยอะทั้งตัวนะครับอุลตร้าแมนน้องนายนะครับคลิปนี้น้องนายจะขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องน้องนายด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ